สวัสดีครัสวัสดีบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ะกับคลิปนี้รีแคปนะจ๊ะเรามาคุยกันว่าเออรีแอคชั่นเมื่อกี้นี้เราเห็นอะไรกันไปบ้างอืมแต่ดูก่อนที่อีพีจะไปสองแล้วยังเห็นอะไรไงบ้างทุกคนเห็นเห็น อันนี้ไหม QR นี้ไหมฉันชี้ถูกฝั่งไหมนะถูกแหละไม่รู้มาทุกคนเราจะได้ไม่ต้องเอาเช็คไปเบิกนะคะเนาะเราไม่ค่าคือเรายินดีรับรับเขาเรียกอะไรนะรับบริการเอาเช็คไปขึ้นให้ค่ะเออไม่ต้องถึง10 ล้านแบบที่นิรันดร์ได้ก็ได้เราไม่คิดเราไม่ คิดค่าแรงแค่10%ก็พอ พี่อยากได้เป็นชิปไหมคะ จิบหายเหรอ ชิปลอสไม่รู้ว่าชิปหรือว่าเกียร์ฉันบอกเลยเมื่อกี้ พอพูดถึงปุ๊บวันนี้ก็เปิดตัวละครคุณทีเอ้ยคุณทีว่ะคุณทีคุณพีเปิดไม่รู้ตัวละคชื่ออะไรเนอะรคุณพีแล้วตอนแรยังกไม่มีชื่อเรานึกว่าถ้าดูทรงจากการแต่งกายไม่น่าจะใช่คนธรรมดาน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นเล่นของอะไรอย่างหมองี้ด้วยผีต้องดูทรใดงๆนี่แหละอ่ะเออะไรอย่างอนั้นซึ่งน่าจะเป็นแบบทางด้านฝั่งสายดดาร์กำอะไรอย่างเงี้ยมนต์ดสายดาร์กำอะไรอย่างเงี้ยมนต์ดำมนต์ขาวอะไรประมาณถ้าอย่างเงี้ย สายขาวไม่แต่งหน้าอย่างนั้นหรอกค่ะเปิดเปิดซีนมาคือมืดนึกว่าต้องไปยกแสงขึ้นอ่ะหาไม่เจองงอะไรวะแต่งตัวถ้าเหมือนแล้วแต่งตัวเหมือนชนเผ่ามันไม่เหมือนอืมไม่ใช่แบบคนทั่วไปคนที่ใช้ชีวิตอ่าในยุคปัจอืจุบันมน่ะถูกหรือเพราะเป็นศัตรูกับกับชื่ออะไรนะก็แล้วก็อาเป็นไปได้กงอ่ะกับฝั่งนู้นใช่ไหมตรงข้าฝั่งนิมก็ได้รันดร์ใช่ไหมไง เออกับฝั่งฝั่งปู่ที่เห็นไหมชุดเขาเรียกอะไรแล้วนะมาแบบอูอูเออฝั่งอูถ้าตรงข้ามกับอูก็ต้องเป็นเหยาเนี่ยไม่อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะใช้ศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จากฟ้าดินไงเป็นศาสตร์คืออะไรเงี้ยคือมันอาจจะอเป็นเนื้อคือเขาต้องบอกว่ามันมีเยอะมหาศาลมากอยู่จะก็คือ กับฝั่งไหนก็แล้วแต่ฝั่งนู้นเป็นคนปราบอูไงฝั่งนี้อาจจะเป็นชนใช้งานอูไงจุกเพราะงั้นอูมันจะมาจากไหนอยู่คนนี้ก็ไปเอาอูมาเลี้ยงมันจะไปเอามาจากไหนมันก็ต้องมีคนทำพิธี อูอูคือ ไม่ใช่คนเหยาเหยาเอาใหม่คืออูก็เป็นคนปราบเหยาไงแต่อีฝั่งคุณพีอาจจะเป็นคนที่สร้างเหยาขึ้นมาเพื่อจะเอาไปให้คนนู้นคนนี้อ๋อทำอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาบอกว่าเหยาไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาเออติไม่อะไรอย่างนี้งั้นไม่งั้นในอีพีที่แล้วอากงจะไปเอาอูมาจากไหนเอาเหยามาจากไหนถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้เอามาใส่ให้เอามาสร้างให้อะไรอย่างนี้นึกออกปะอ้าวแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหยาเด้อที่มาใส่อยู่ในตัวของพีทไม่ใช่อันนี้เราพูดถึงเหยาที่ฝั่งที่เราสมมุติอ๋อ ฐานของตัวละครคุณพีไงว่าเป็นคนเนี่ยเอาเหยามาใส่ในนู่นใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สงสัยเหมือนกันเนาะว่าเอาแล้วใครเอาเหยามาใส่ไว้ในบ่อนที่ไปปราบนี้ล่ะก็เจ้าของก็บ่อนไงมันก็อาจจะมีแก๊งหลายคเขาเรียกนอะไรนะหลายหลายสำนักคืออ่าคืออ่าเอาง่ายๆโดยปกติบ่อนก็มีเจ้าของบ่อนถูกไหมเอและเหลือเจ้าของอ บ่อนก็คือนายทุนถูกไหมแล้วไอเอเนี่ยอคือคู่แข่งไงอีกคเอนเมื่อกี้เห็นอไหมอ่ามันก็ไปเจ้างออใครไม่เทาอันนั้นนะเออเอใช่อมาในไทยที่ไม่ทำที่นั่นนายกที่ซับไตอยาเติลอันนั้นขึ้นว่านายกอันนั้นอังเคิลนายกอันฉันไม่รู้นั้นนายกว่านางเรียกใครว่าอังเคิลฉันงงมากเลยอันนั้นอยู่ก็ซับนายกอันนั้นนายกไม่ใช่อยู่ก็ซับอังกฤษขึ้นมาเป็นอังเคิลฉันเลยงงว่าเอ้ยอังเคิลคือใคร เออเออเนี่ยเขาเออเออ นางก็เลยไปจ้างอูให้ไปทำลายคู่แข่งไงถูกปะล่ะ อ่าก็คือนางก็เป็นสแกมอีกอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปถูกตีอีกน่าจะฝั่งหนึ่งนี่คือคาดเดาว่าก็แก๊คือจ้างงที่แบบทำงานถูกไหมล่ะแต่เพียงแต่ว่าแก๊งที่ในทำแก๊วิธีกางที่เป็นคนผรลิตมันไม่ได้มีอยู่แก๊งเดียวหรอกไม่ใช่ผอ๋อลิตเว้ยผลิตเหยาขึ้นมาใช้ให้คือคนนู้นคนนี้นิรันดร์ก็เลยกลายเป็นดูว่ากึ่งเทาใช่ก็คือไปปราบๆอูแก๊งถูกนู้นเพื่อจะเอาเอมาให้แก๊งอนี้เห็นป่ะคือแก๊งนี้รับก็เดี๋ยวจะเอาจ้างไปอูมาปราเลี้ยงบอืมในบ่อนอืรับมจ้างไปปราบเออแก๊งนี้แต่ปราบก็เราก็ไม่รู้เสร็จแล้วว่าแก๊งเนี้ยก็เอาไปขจะายเอาเหยามาทำอะไรเอาเหยาที่เได้มาจากออบ่อนนู้นมาทำอะไรต่ออันนี้ก็เขาก็ยังไม่พูดถึงไงแต่อืว่ามมันมาสิงสถิตอยู่ในชิปอันนั้นแล้วไม่รู้ว่าทางเนี้ยจะเอาไปทำอะไรต่ออืมอย่างที่เขาบอกว่าอาจจะเอาไปปล่อยในบ่อนของตัวเองไงให้แบบอืมเหมือนกับอันแรกนี้
เพราะว่าต้องเอาเงินไปสนับสนุนเนี่ย สนับสนุนอังอันนั้นเคิลโดนมาเอาค่ะสนับสนุนอังเคิลเหรอ ไม่ใช่อังเคิลค่ะสนับสนุนนายกเลยค่ะ แล้วซึ่งใครไม่แล้วเท่าวันนี้นอกจากจะเปิดตัวละครคุณพีแล้วก็ยังเปิดตัวละครของแม่ก๊อตจิด้วยอ่าเจเจเขาเรีก็คือยกอะไรนะเจเจียเจียเจียเจเจไม่คือใช่เจเจคือจริงคือจริงๆก็คือเนี่ยแหละมันคือก็คือพี่เจ้สาวนั่นแหละแหละอืมเพพี่ราะว่าสาวอะเรียกนิรันดร์ว่าตีตีไงเจเจียตีตีเอแล้วก็เจเจกับตีคาตีดเดาคาดเดาได้ว่าเจเจเนี่ยน่าไปจะทำงานอยู่กับนายกนายกอืมแล้วก็นายกก็เริ่มเกิดเรื่องแล้วก็เพราะว่าเลยจะปีศาจมาขอหลุดออกมาให้นิรันดร์ช่วยคือไอตัวนั้นจะเป็นคนจัดการใช่ไหมหมายถึงเมื่อกี้อะชื่ออะไรนะเหล่าเย่อะเหล่าเย่อะใครอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้คุณพีเรียกเหล่าเย่ใช่ไหมนะ คือจริงๆคือฟังไม่ทันมันคือเจ้านายอ่ะเออนั่นแหละแต่อ่านางอ่าอ่านางเรียกว่าเหล่าเย่ใช่ไหมเมื่อกี้อะเหเออล่าเย่คือเวลาเรียกภาษาจีนมันมีก็น่าจะคำหมายก็ก็น่าจะคือเหมือนกับบอสอ่ะ เขาเรียกน่าจะแตกคอกันป่ะดูทรงแล้วอะคือจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าเนื่องจากเอางี้ธุรกิจที่ทอืมำธุรกิจที่ทำมันก็ต้องอาศัยเส้นสายในการที่ทำให้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่อยู่ดีๆแล้วมันก็เหมือนกับโดนเขาเรียกอะไรอ่ะโดนปล้นไปโดยปริยายอ่าแล้วนึกออกไหมถูกแล้วดันมีภาพหลุดอีกแล้วนายกอะไรอย่างเงี้ยนายกใครไม่เทาเขาก็ต้องจัดการปราบปรามไงเพราะเออเขามันก็เลยเดือดพิสูจน์ว่าตัวเองบร้อนเข้าไปอีริสุทธิ์กเอออะไรอไอ้ย่างนี่ก็เงี้ยแบบว่าอ้าวในเมื่อมึงเล่นงานกูเหรอ มึงมาเอาตังค์กูไปแล้วยังจะมาเล่นกูอีกเหรอเออเอะไรอย่างนี้ออไงก็คือต่างนึกออกไหม ฝ่ายต่างหรือเพื่อรักษาภาพตัวเองไงนายกก็ต้องรักษาภาพตัวเองอีนี่ก็อ้าวมึงเล่นงานกูด้วยเหรอกูก็ไม่ยอทำไมมอะไรเลียวจังเลยอ่ะฉันฉันฟังฉันเหมือนฉันอ่านก็ฉันดูคือข่าวเมื่ข่าอวตอนนี้ข่าวในซีรีส์แล้วก็เขาเรียกอะไรนะบทบาทสมมุติที่สมมุติขึ้นมาในซีรีส์มันทั้งเรีแล้วยวเหลือเกิน ทันสมัยฉันมากฉันเลยอ่ะเขาเรียกอะไรนะคือฉันอยากถามคนเขียนบทจังเลยอ่ะเขาเอาแดร์รีหลอกก็ซอสมาจากไหนเป๊ะนะหรอมันโอ้เหมือนมันคล้ายๆกับประเทศหนึ่งในโลกที่สามเลยอะไรอเอย่างนี้ อประเทศสารขันน่ะ คล้ายมากแบบเออเออกาคลาซิล้ายแบบในเนียอะไรเมืองสักอย่างเนี่ยเนาะอะไรอย่างนี้เออคืออ่ะเราพอเราเห็นกลับมาภาพอะแล้วเราเห็นภาพอันนั้นน่ะพอเสร็จแล้วเราก็เริ่มเข้าใจได้ว่าโอเคอีกข้างหนึ่งเนี่ยด้วยหลักการอ่ะเอาเราต้องบอกนะว่าทุนเทาอันเนี้ยใหญ่อืมมหาศาลนะ อืมเออก็จริงเพราะว่าอืมมันคือแหล่งเงินของพรรคการเมืองในเรื่องถูกที่ถูกจริเอาไปงสร้างฐานอำนาจได้ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องเย600,000อะและใหญ่ล้านหรือเปล่ามากพอถูกป่ะจริงเพราะเราไม่รู้ว่านางทำธุรกิจอะไรบ้างอย่างน้อยเรารู้แล้วว่ามีบ่อนแหละหนึ่งแต่ธุอย่างอื่รกิจสีนไม่รู้ดำทั้งนั้นไม่ใช่สีเทาด้วยอ่ะมันเป็นสีเทาเอ้ยไม่ใช่มันเป็นสีดำหมดเลยเอออาเพราะจจะมีสแกฉะนั้นเนี่ย สแกมเมอร์ขายยาทุกอย่างครบค้ายาสิ่งอย่างนี้ใช่เพราะเห็นปะล่ะว่าฉากเปิดให้เห็นอีกหนึ่งบอสเปิดด้วยอะไรซื้อยาเห็นปะล่ะอือืมเออมให้รู้ไปเลยว่านี่แหละครบครันสีดำของจริงก็คือทุกอบายมุขรวมอยู่เออที่พีรับหมดอืมอือะไรอย่างนี้มแต่อ่ะจับโป๊ะเลแล้วก็็กๆนิดนึงขอจับโป๊ะเล็กๆนิดนึงหลังจากนั่นคือซื้อยาไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสติดีเกินไปกับคนซื้อยาจบอ่ายังไม่ออกฤทธิ์หรือเปล่าเจภายในไม่เกินสามเอ๊สิบวิอันมาจ้ะนั้นคือแป้ง หยุดค่ะหอ๋อยุด มันคือมันสำปะหลังเออมันคือแป้งเจกมันไม่มีผลอะไรกับร่างกายอยู่แล้ประว ธานโทษมึงกินแป้งมึงไม่ได้กินอย่างนี้ค่ะ เจกอาจจะเข้าใจผิดนี่ไม่ได้ซื้อเข้านี่คือลมออกแล้วมันก็หายไปลมออกหาอะไรวืดเขาแค่พิสูจน์ดูว่ามันคือมันอะไรเอ้เออยไม่ใช่ไปดแป้งอะไรมกับมันคือแป้งอะไรเป็นแป้งข้าวโคโดเจ้าเป็นโมะข้าวเหนียวแป้งมันสับปะหลังอะไรอย่างนี้ หรือโคโดโมะ เอออะไรอย่างนี้ หรือจอร์นสันอย่างเงี้ยเหรอหรือไม่พอดีเมียเพิ่งคลอดลูกไงก็ดูว่าเอ้ยโคโดโมอันไหนดีหรือว่าอะไรหรือว่าแป้งเด็กแคร์อะไรเนี่ยไปเอใช้ อฉันเกลียดการทันยุคทันสมัยของซีรีส์มาก ในซีรีส์ไม่ได้พูดอันถึงค่ะนี้เราที่เราเมนพูดกันเองข้างเอาเหรอ ซีรีส์นะเดี๋ยวช่องเขาปิวเรียกว่าเขาเรียกว่าดึงให้ดึงประสบการณ์ร่วมเอามาเทียบเคียงแล้วมันอุ๊ย
ช่ว่าอะไรอย่างนี้อืมอืมเราพูดถึงทุกอย่างในซีรีส์เก่ใชง่เออขีดเส้นตรงนี้เลยว่าอันนี้เราดูจากซีรีส์มันคือในซีรีส์ถูนี่กแล้วซีรีส์มันคือเหตุการณ์สมมุตินึกออกเอปะถูอกมันไม่ถูได้มีกเกิดขึ้นจริงที่ประเทศไหนตอนไหนหรอกเอถูอกเราก็เอาไปแล้วเราก็มี อะไรฮะอะไร อะไรนะ หาทางลอะไร งก่อน เราก็มีตัวละครใหม่อีกหนึ่งนั่นตัวคือเหมือนกัน น้องสาวของพีน้อท งสาวของ GMM TV GMMTV อืเขาเป็นน้องมสาวของทุกๆคนใช่หลายเรื่องแล้วมาเป็นน้องเล่นมาเป็นน้องสาวหลายเรื่องแล้วเออแต่ว่าน้องแต่เอเอไม่รู้ว่าเอแคร์เขามีเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ที่เป็นยังไงกับพี่ชายใช่คือดู เพราะด่ากันแรงมากเมื่อเอกี้ดูจากสอภาพคือในครอบครัวมันเขาเรียกอะไรอะสภาพครอบครัวมันไม่สมประกอบอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอืจากที่ดูมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของการที่พี่น้องจะรักกันมันไม่ได้เหมือนกันมันไม่ได้ต่างคนต่างต้องดิ้นรนน่ะเอมันไม่ได้เป็นอครอบครัวที่บอนดิ้งเข้าหากันน่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเจออะไรประมาณนี้เสมอแหละเดาอันนี้เดาไม่นะเราก็ดูแล้วเนาะตัวพีทเองอะเอาจริงๆอันนั้นอะคือคนสีเทาจริงๆอันนั้นอะเอดูทรงอแล้วอะว่านักเลงหัวไม้เล่นไพ่เล่นนู่นเล่นนี่ก็คือเข้าบ่อนอย่างเงี้ยเอออืได้เงินมถูกไหมมาเห็นป่ะพอเงินติ้งปุ๊บกดปั๊บเข้าไปบ่อนปุ๊บอย่างเงี้ย นั้นตอนไม่หาตังค์ไงเออ ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าเนี่ยพอดูจากเขาเรียกอะไรนะบุคลิกของนางอย่างเงี้ยนางก็อาจจะแบบน้องสาวก็อาจจะไม่ชอบไงใช่คือมันทำตัวมันแบบนี้อะเหมือนกับไรอย่างเงี้ยมันพึ่งไม่ได้อะเราเออมองอย่างนี้ดีอะไรกว่าอย่างเงี้ยก็คือพี่น้องก็นั่นแหละถ้าเพราะน่าด้วยตัวพี่จะความสัมพันธ์อ่ะน่าจะความสัมพัด้วยตัวนธ์เนกาพี่คือทีฟอะสมมุติก่อน EP หนึ่งที่เราจำได้คือเป็นไรเดอร์ถูกไหมเพราะฉะนั้นรายใช่ได้ของไรเดอร์ไม่ได้เยอะแล้วแถมไม่เก็บอีกได้เท่าไหร่มาลงบ่อนหมดลงบ่อนเพราะฉะนั้นสโหมดถูมรรถกภาพระหว่างพี่กับน้องคงแย่มากอ่ะอือืมมเอืมออก็เปิดตัววันนี้เปิด3 ตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยเนาะใช่เดียวจริงอืมนอกจากสามแต่ละคาแรสี่คตัวแล้วก็เตอร์นะ เพราะว่าไอ้นี่ด้วยไงเหล่าเย่ด้วยเหล่าเย่นั่นคือพี่เวฟใช่ไหม หรอเออที่เป็นพิธีกรใช่เหรอภาษาจีนของ อ่าอ่า GMM อ่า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 ใช่พี่เวฟใช่ไหมไม่รู้ใช่อ่ะอันนี้ไม่รู้ใช่ถ้ามันมืดเนาะแต่พยายามดูแล้วน่าจะใช่อืมอืมอืมภาษาจีนแข็งแรงอืมอ่าเพราะว่าเป็นไปได้เพราะว่าเวลาพูดแล้วคือกลิบใช่แล้วมันเขาพูดแบมันบแล้วก็เขาแล้วมันพูดแบบอารรัมณ์วเลยอาเออรมณ์ในการแสดงออกซึ่งอันนี้เชื่อได้เลยว่าจีนจริงเอออืมอืมอืมอย่างคุณพีๆพูดภาษาจีนเรายังฟังได้เรายังยังฟังออรู้ได้กว่าว่ามันเป็นคุณพีมันเป็นเป็นการการท่องท่องไดอะล็อกท่องไดอะล็อกเอแต่ไม่อโอ้ยแต่ไม่ได้หมายเนียนนะถึงว่าไม่ดีนะเราเข้าใจแหละว่าคนคือมันไม่คือได้ชำนาญภาษาจีคือบนอ่ะริบทอ่ะคนพูดภาษาอังกฤษที่เป็น fluent น่ะ เออมันจะเป็นภูวินขออนุญาตอืมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันเออคนที่อืมพูดภาษาอังกฤษแบบฟูเอสไลน์บรดออกไปเลยจะเป็นภูวินเออ ท่านอื่นๆจะพูดเป็นสเต็ปไปเป็นบล็อกเอออัอืนเนี้ยเราก็มเข้าใจแหละว่าคุณพีเขาไม่ได้ใช้ภาษาจีนในชีวิตประถูกจำวันเพราะฉะนั้นกรอะไรณีคืออย่างเงี้ยมีการฝึกแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าด้วยการใช้เสียงการใช้โทนการออกอาการใดเๆอันออเนี้ยจีนแท้อืมๆเอของอต้องบอกเลยว่าจริงหมายถึงฉันดูไม่รู้ของพี่เวเรื่องฟอ่ะต้องถามสิลุงผู้ชำนาญการด้านซีรีส์แนวตั้ง อ๋อไม่เพราะว่าฉันอ่ะไม่หมายถึไม่งว่าความเป็นธรรมชาติในการพูคำพดอะนักงานในจุกเห็นไหมการพูดใช่ความใช่ ฟลูสังเกตเอนต์น่ะสังเกตดิตัวพี่เวฟกับตัวคุณพีอ่ะมันจะคนฉันละดูไม่ออกมันคนละโทคนละแบบนคือเขาเรียกอะไรมันคนละจังหวะจัอ๋อเหรองหวะในการอันนี้พูดอะมันคนละจัไม่งหวะแต่เหมือนกันแต่คือคุณพีเขาพูดยาวมากนะก็คือถือว่าเก่งเก่งมากเลยมานะสำหกรับคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาที่สองอ่ะเอออ๋อเหรอถือว่าเก่งอันนี้นะของฉันเองฉันดูเพราะไม่ว่าบทยาไม่รู้ดูวด้วยนะมันไม่ออกไม่ได้บทสั้นๆด้วยถูที่กพูดอ่ะอืมอืมเจ๋งอืม แล้วเจ๋งอารมณ์สีหน้าคือคุณพีแบบเลิศมากอุ้ยโอ้ ขวนหน้าตัวเอ My ง Precious My Precious อยู่ก็ขวนหน้าตัวเองอีบ้า โถลุงนี่ไงไม่พอใจอะไรโดโดนเหย่านแล้วหนึ่ง แน่เลยว่ะ พลังฟ้าดินไงเออนั่นแหละคือวันนี้เนาะขนาดมันมืดน่ะเนาะเรายังเห็นเอเลยนะว่าอสีหน้าที่ตัวละครคุณพีแสดงออกมาคือดูอืยังไงก็ม คือคนชั่ว ฉันนึกถึง My Precious เนี่ย หยุดค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
แต่แปลกอย่างหนึ่งตรงที่นางถึงทำไมนางถึงยอมเราเยได้ขนาดนั้น ฉันก็ว่าเหมือนคล้ายๆเป็นตัวร้ายที่มาหลอกใช้อ่ะเฉยสำหรับเจกมองงี้ว่าหนึ่งคือโดยปกติแล้วอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าเราดูหนังจีนอืมไม่ว่าจะบรรดาผู้มีอาคมอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็แล้วแต่ก็จะมีอีกหนึ่งคนที่บียอนกว่า ๆเออที่แบบมันเหมือนใช่จะเป็นมันจะอ่มีาหัวหน้าใหญ่สมมุติมีประธานใหญ่สุดถูกไหมแล้วก็จะมีในบริวารทั้งหลายต่อให้เป็นซูเปอร์อาจารย์มันก็ยังอยู่ใต้บริวารอย่างเงี้ยต่อให้เขาจะไม่มีคาถาอาคมวิชายุทเธอะไรก็แล้วออแต่ใช่อำนาแต่มันมีจใช่ไหมพลังอำนาจที่มากแต่มันมีกว่าอำนาจแล้วก็บางทีเหรอคือพวกเนี้ยมันจะมีบารมีพิเศษอย่างหนึ่งอันนี้ไม่รู้นะแต่ที่เคยแอบสังเกตก็คือแบบพอมีบารมีมันทำอะไรเขาไม่ได้อะอืมเออต่อให้เป็นไปได้มีแค่ไหนก็แล้วแต่มันไม่ก็เป็นไปได้เนาะ สามารถจะมาทำอะไรได้มันเล่นเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันคือเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยก็ใช่ ไม่แน่ตัวละครเนี้ยบารมีมันแข็งแกร่งเออมากไงมันอาจจะเป็นเหนือดวงอ๋อเหรอแล้วก็มีอะไรมันที่เป็นตัวสามารถร้ายสุดถ้าเป็นเกราะปกป้องได้เอออะไรอย่างนี้ก็ถ้าตัวเองไปได้ไงอยู่กับคนเนี้ยที่บารมีแข็งแกร่งแข็งแรงมากพลังนู่นนั่นนี่อะไรก็ไม่สามารถกำกายตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างอ่นี้ก็เป็นไปได้าไงอาจจะเป็นไปได้ของฉันนะฉันนึกถึงไปถึงว่าประมาณเป็นมือขวาของหัวหน้าใหญ่อ่ะมือขวาหัวหน้าใหญ่ที่ปลอมตัวลงมาเพื่อที่จะมาหลอกใช้คนพวกนี้ให้ทำอะไรสักอย่างปลอมตัวด้วยดีนะไม่กลับเชาติมาเกิดออ เป็นซีรีส์ หยุดหยุดเลยแค่ลุงปลอมตัวมาเฉยๆว่าแบบว่าเอ้ยพอพวกนี้หมดประโยชน์แล้วก็ก็จัดเดี๋ยวการฉันก็ดีดทีเนี้ยเหรอ นิ้วทีเดียวก็ตายหมดเลยอย่างนี้แต่ลุงอ่ะแต่จริงๆแล้วเก่งแอบมากคิดเหมือนเจอยู่แล้วไงกว่าอาจจะแบบว่าต้องพึ่งพาพลังบารมีอ่ะคืออะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่อย่างที่เรารู้กันนะว่าให้ต่อให้เขาเรียกอะไรพอมันเวลามันมีทุกอย่างแล้วอะอืสิ่งที่มต้องการคือบริวารที่มีในแต่ละสายเออนึกออกไหมสายดำสายขาวสายบู๊สายขุนใช่สายอะไรมีต้องหมดคืออีกคนเนี้ยอาจจะเล่นของทุกสิ่งอย่างก็ได้นะจุกหมายเอถึงว่าเพราะนางมีอเงินน่ะนางมีอืเงินน่ะนามงจะเล่นบัญทุกศาสตร์เลชาได้ยก็ได้เอามาไว้ทุกอย่างที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกอก็ย่างซื้อได้เป็นไปได้ไงทุกใช่อย่างซื้อแล้วได้อ่าแต่จริงๆคุณตัวละครของคุณพีเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะเขายังไม่พูดชื่อฉันใช่ไหมเมื่อกี้ เอออย่างมันก็อาจจะเก็บเก่งชิบหายแล้วแหละในด้านศาสตร์มืดสมมุถูติเนาะกแต่อืมว่าอืมยังไงมันก็ต้องอยู่กับอีกคนเนี้ยถูกอ่าอ่าคือโดยมันส่วนใหญ่มันก็เลยต้องนะคนที่แก่กล้าวิชาเอมันจะไปอเจอปัจจัยคือต้องการปัจจัยบางอย่างจากคนเนี้ยก็เลยถึงมาเสริอยู่แบบนี้มอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอืมมันก็เลยต้องอืมยอมเขาทุกอย่างไงเหมือนถูกประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะในทางนี้ก็คือมีอำนาจเงินด้วยไงเออใช่เห็นไหมพออยากซีรีส์จีนได้อะไรมานะชำนาญได้ทุกอย่างตอบกันได้เป็นฉากๆเห็นไหมล่ะพอซีรีส์จีนน่ะฉันไม่ได้ฉันสายชอบตั้งแต่ซีรีส์จีนฉันเป็น เปิดซีนอากงแล้วเที่มันนั่อองโอ้โห วู้ คือถ้าน้ำตกระเบิดตุ้มขึ้นมานี่คือโอ้เออแน่โอเคนอนจบ โอ้ยแต่ว่าแต่วันนี้ตัวนี้ฉันชอบซีนนี้ให้ลุงก่อนเอาก็พูดไปสิเออพูดมาเปิดไปขนาดเนี้ยจนถึงฉันชอบซีนนี้แล้วอยู่ๆก็หยุดฉันชอบซีนที่นิรันดร์ท่องคาถาที่อยู่ใต้ดินน่ะเหรอที่ใต้ดินแล้วก็เออวาร์ปเข้าไปในห้องกระจกอ่ะเอเอออเฮ้ยแล้วซีนมันทำแบบมันเร้าอารมณ์เราให้ตามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็แบบตามการเคาะจังหวะอือะไรสักอมย่างนะเขาเรียกอะไรนะป๊อกป๊อกอ่ะเออเออเนี่ยแสอันนี้ซีดงว่านนี้ดีอีเหยาตัวนี้อะชอบแสดงว่ามันมีความร้ายกาจมากกว่าอีเหยาตัวแรกใช่ไหมใช่เพราะว่าเหยาตัวแรกอ่ะมันใช่ทำร้ายอะไรนิรันดร์ไม่ได้เลยนอกจากมันไปสิงยาว ร่างของเหยาตัวแรลูกกได้แค่เนื่องจากว่าได้แค่ถ้าเทียบอะเออ มันเหยาตัวเนี้ยกินพลังงานคนที่เข้ามาบ่อนนานเท่าไหร่แล้วอ๋อแล้วมันใช่เยอะเนาะเออแล้วมันแล้วเยอะคนใช่เข้ามาให้กินเยอะเพราะพลังสะสมต้องเยอะกว่าแล้วพวกและนี้สาเพราะตัวมารถที่จะทนู้นนะกินแค่กงคนเดีำคยวเนาะนเดียวเออเอออันนี้ก็จริงคือแบบกินเข้ามาเท่าไหร่แล้วเสร็จแล้วก็คือเห็นแม้กระทั่งว่าสามารถไปเห็นว่าแบบทำไปเหมือนกับปั่นหัวได้อ่ะ เข้าไปดูอดีตของเออนิรันดร์ได้ให้เห็นภาพเห็นว่าพอเสร็จแล้วตอนแรกเอาเฮ้ยหรือว่าจะไปเจอแบบนึกออกไหมพอเข้าไปเสร็จแล้วทำให้ไขว้เขวแล้วเสร็จแล้วก็เลยผนึกไม่ได้อีกอะไรเออเงี้ยแบบอะไรเอออย่างนี้อุ้ยก็คิดไปอย่างตื่นนั้นเต้นเออเนาะคิดได้อีกอ่ะงั้นเราแล้วไหนจะมาต้องมาลุ้นไพ่อีกแล้วลุ้นเอแล้วคิดดูนิรันดร์ดิ อีกโอ้โห EP 2อ่ะยังเจอตัวร้ายขนาดนี้
แล้วอีพีถัดๆไปอะอีเหยาที่มันจะต้องไปเผชิญแต่ละตัวขึ้นมาฉันว่าอาจจะสู้นี่ไม่ได้ไงวานอนหกหูไม่ได้ไงไม่แต่วันนี้เราก็จะรู้อย่างหนึ่งแล้วว่าวันนี้เราเปิดแล้วว่าอะไรที่อยู่ว่าที่กับอยู่ในตัวของกับพีทพีทวันเอนี้เฉลยดีอเลิศมากเอาเลยที่มารักษาเฉลยแบบที่เอเฉลยอเร็วดีเลยอ่ะเออเอามารักษาการได้ยิน คือแทนที่จะเลิศเหยา กลายเป็นปีศาจเลยจ้ะเออคือสรุปแล้วไม่ได้เอามาทำร้ายไม่ได้เอาอะไรจริงๆเนาะจุกเนาะเหมือนที่เราเอมารักษาเคยพูดอมันไม่น่าจะเอามาใส่เพื่อการทำร้ายเอสรุปแล้วอคือเอามาใส่เพื่อรักษาแล้วก็ไม่ใช่เหย่าด้วยไม่เออใช่เหยาปีเป็นปีศาจครับศาจเลเป็นปีศายจเลยแล้วมันเลิศตรงที่เป็นวานอนหกหูที่ฉันอิทว่าเขารีเสิร์ชธิฤทธิ์มาดีนะอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับหงอคงเนาะถ้างอคเด็กงๆถ้าเด็กๆเขาเคยรู้เรื่องพวกเนี้ยเนาะมะส่วซันนใหญ่อ่ะซึ่งเป็นเขาจะกล่าวถึงหงอคงเนาะที่เป็นใช่พวกใช่เก่งๆอ่ะซุนหงอคงอ่ะคือจะเก่งไม่มีใครเทียบแหละ ใช่เก่งกว่าก็ต้องเจอพระถังทุกซัมจั๋งเนี่ยทุกเซียนบนสวรรค์อะไรเงี้ยแพ้อยู่คอันเนี้ยนเดียวเห็นป่ะน่ะนางแพ้อยู่คนเดียวก็คือใครนะพยุไลใช่ป่ะมายุไรอายุรายอืมแล้วก็แล้ววานอนหกหูเนี่ยเก่งเท่าซึนหงอคงเลยอืมเป็นคู่ปรับกันเลยสู้กันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแล้วชอบตรงที่พอเป็นวานอนหกหูเนาะทุกสรรพสิ่งได้ยินทุกสรรพสิ่งในโลกล่าแล้วก็มาใช่เอามาอัดแอปกับเรื่องหูไม่เอได้ยินอืมอเลิศนะผูกรอเรื่องเก่ดแล้วมันคืองอ่ะเออของจริงก็เป็นอย่างนี้ด้วยเออนะก็เคือวานอนหกออหูคือเขาได้ยินตำนาหมดนเนาะตำนานปักกรณำของจีนอะไรอย่างนี้เนาะเเราต้องพูดอออย่างนี้นะอืว่ามนะประเทศเวปีศาจตัวไหนเป็นยังไงเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็แสดงว่าเรายังไม่รู้เนาะก็เหมือนที่เราทักตอนไตเติ้ลที่ลุงทักเคยทักว่าที่ลุงทักว่าพูดไอ้รูปเนี้ยมันเหมือนคนมีปีกเลยแล้วจุกบอกว่าจุกนึกถึงซุนหงอคนึกถึงงอ่ะซึนหงอคเองเออเอออไม่แน่นะจะมีซุนหงอคงมาอีกตัวหนึ่งใครจะไปรู้ ใจเย็นค่ะ เพราะไม่แต่สิ่งงั้นใครจะเอานางลงล่ะมันคือนางไปอยู่ที่ในนางจะไปอยู่ในตัวพีทอ่ะไม่แต่ว่าในเพลงไตเติ้ลน่ะฉันเห็นมีมังกรด้วยนะใช่คือมันอาจจะอาจจะมีคือตัวยังไงก็ตามอื่นอีกมันจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะสัตว์ในเทพนิสัตว์ยายที่มาข่มของจีนกันอย่างเงี้ยเหรอที่ยังมีต้องมาข่มอีกเยอะกันแต่เราแต่ถ้าในตำนานคือวานอนหกหูแพ้แค่พระยุรายนะพยุไลแต่ว่าตายด้วยหงอคงพยุไลเอาบาททองคำครอบแล้วก็สึงหงอคงตีตายเลยหมายถึงตีบาทใช่ไหมเพราะว่าหูตีได้ยินทุกอย่างตีตัวของวาอ๋อ นอหกหู นึกว่าตีบาทเพราะครอบไว้แล้วตีบาทให้ได้โอ้ยินจนแบบหูแตกตายใช่เพราะว่านางปลอมตัวไงนางปลอมตัวเป็นซุนหงอคงไงถ้าคนที่ได้ดูเอ่เขาเรียกอะไรนะไซอิ๋วไออิ๋วที่นางปลอมตัวเป็นซึงเหงาคงแล้วก็มาหลอกพระถังซัมจั๋งไงว่าแบบซึงเหงาคงกลับมาแล้วตอนที่พระถังซัมจั๋งมาสวดมนต์แล้วไล่ไปเพราะว่าซึงเหงาคงไปเผลอฆ่าโจรป่าตายอืมไล่ออกปะนี่มาเลยนางก็เลยแบบปลอมตัวได้อย่างนี้ก็เลยต้องหานะคนมาแยกแยะไงสตอไม่แต่ถ้ารี่เราฟัง แน่นปึก ถ้าเราฉันฟังเมนไซอิ๋วถ้าเราฟัง ตั้งแต่เด็ก ถ้าเราฟังสตอรี่เรื่องนี้กลับมาที่อูกลับมาทางเอนี้อไซอิวปะกลับมาที่อูก่อนสตอรี่ที่นักแสดงเคยเล่าตอนวันเฟิร์สอีพีอะบอกว่าแล้วเดี๋ยวว่านิรันดร์น่ะจะไปอาศัยตัวไอ้เนี่ยแหละตัวปีศาจที่อยู่ในร่างของพีทอะเพื่อที่จะไปปราบเหยาแสดงว่าอีเหยาต่อไปเนี่ยมันจะต้องเก่งมากถูกมันต้องเป็นเหยาตัวตัวตัวจี๊ตึงอ่ะดตัวยอดเลเออยเอเอถึงออถึงต้องยอมไปพึ่งพาพลังของปีศาจที่นิรันดร์เองก็พูดว่ามันร้ายกาจขนาดไหนอ่ะขนาแต่นี่ดเป็นแค่แค่หนึ่งเศษหหนึ่งในนึ่งในพันนะ เศษหนึ่งส่วนพันนะ โอ้โหยังเอามันไม่ลงทุกคนในที่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะฝั่งอูยังเอามันไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากรู้นะว่าตัวไหนยาวถ้าเราดูตามในไตเติ้ลน่ะมันมีอีกหลายตัวนะที่เราต้องเจออะถ้าสมมุติถ้าว่าสังเกจะยึดตามตเนาะเหมือนที่จุกเออบอกมีมังกรเนี่ยมีมังกถ้าไปสังรเกตมันมีอีกมีอะไรอีกอะมีมีมันจะมีลิงมีอะไรอีกไม่รู้ว่ายังมีอีกหฉันลายตัวที่เห็นน่ะมีเห็นภาพหนึ่งฉันจินตนาการว่าเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วมีเหมือนเรามีรัศมีสีแดงออกมาอย่างเงี้ยปีศาจไม่รู้กระดูกขาวเหรอ ว้ายนางพญาผมมาครขาวเหรอบเลยเหรอเอ้ยนางพใช่ญามางูใช่ขาว
เราอย่าเพิ่งไปคาดเดาเลยเพราะว่านี้เขาพูดถึงปีศาจเนาะปีศาจเราก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างแล้วเออาจจะอแบบไม่มีแน่กี่ ว่าอ EP นาคตนะมันอาจจะไม่ได้มีแค่เหยี่ยวก็มีได้ไง เก้า9 EP ก็9 ตัวก็ได้อยู่โอเคเพราะว่าเราไม่แน่เราไม่รู้ว่าอนาคตมันไม่อาจจะไม่ได้มีแค่เหยาก็ได้ไงจุกนึกออกโอ้ปะเพราะว่ามีปีศาจมาแล้วด้วยไงเออเพโอ้ราะมันนอกจากอยากมีปีศาจแล้วตอนนี้ต้องมันมีปีอย่างอื่นศาจมาแล้วซึ่งใครจะไปรู้ว่าปีศาจอาจจะไม่ได้มีตัวเดียวไงจริงไม่แน่นั่นวานอนอาจจะมาครบเลยก็ได้ใครจะรู้อะไรอย่างเอเงี้ยเพราะเราก็อไม่รู้ว่าฝ่ายผู้ร้ายในเรื่องเนาะสมมุติว่าฝั่งร้ายมันจะทำอะไรไม่รู้ว่าฝั่งร้ายเมื่อไหร่จะรู้ว่าในตัวของพีทมีปีศาจที่หลับอยู่อืมแล้วมันจะทำอะไรก็ไม่รู้อีกว่าปลุกให้ขึ้นมานู่นนั่นนี่เราก็ไม่รู้ไงนั่ใช่นแหละ ถ้าจำตอนที่เราดูเทรลเลอร์ได้เดี๋ยวต้องมีไปศาลเจ้าแล้วแบบเหมือนที่โดนมัดของเชือกไว้ใช่ไหมของขึ้นที่โดนอ่ะที่โดนเอาเชือกรัดตัวไว้แล้วของใช่ขึ้นที่ที่เขาขู่ที่ขู่นิรันดร์นั่นน่ะมันเริ่มโอ้โหมันต้องคือไปต้องปูไปเรื่องปีคือเราดูศาจที่อยู่นะในร่างนั่นเลยการผูกสตอรี่แบบเนี้ยซีรีส์ไทยมันไม่เคยมีเลยอืมเนอะแล้วมันมันโคน่าติดตรสนุกว่ะตามเนอะคือมันมีความพอมันผสมจีนนะแล้วมันมีกำลังภายในมันมีอะไรต่ออะไรที่แบบแอนิเมตขึ้นมาเยอะเอๆแล้วมันเฮ้ยอสนุกว่ะแล้วชอบตรงที่จริงถ้าวันเนี้ยเขาพูดถึงบ้านเกิดของนิรันดร์เนาะซึ่งอเอยู่ที่เบอตง เบตงเออก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แสดงว่าเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอืมเมื่อก่อนกงก็อยู่ที่เบตงแสดงว่ากงมาเป็นที่ทำงานอยู่ที่นู่นเนาะอืมแล้วอยู่แต่ๆก็ว่ามาจากเวียดนามเหรอไม่ใช่น่าจะใช่เวียดนามคือฝั่งพีทที่เปล่าที่เอาปีศาจมาใส่อ่ะไม่ตอนที่เบตงตอนก็เป็นพูดที่อากงมาคุยอากอ๋อพูดงก็พูเขาดเวียดพูดนามอยู่เป็นภาษาเวียดนามก็เอคืออก็อาจจะเป็นไปได้กงก็อาจจะเป็นเวียดนามที่ย้ายถิ่นฐานมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อืได้ไงมเออเพราะว่าถ้าเราดูตอนอีพีที่แล้วเขาก็พูดถึงเวียดนามเพราะว่าไอ้ใส่หมวกอันนั้นนะแล้วก็ทำพิธีที่เราเห็นว่าทำพิธีเอาที่อืเราคิดว่ามเป็นเอาเหย่ามาใส่ไว้ในตัวเด็กทารกอืมอันนั้นก็น่าจะเป็นเวียดนามเพราะว่าไอ้หมวกนั้นน่ะมันคือสัญลักษณ์ของคนเวียดนามอยู่แล้วเนาะไอ้หมวกเป็นอืมงอบอ่ะ อ๋ออ่าอันนั้นก็น่าจะเวียดนามซึ่งไม่รู้ว่าเราไม่รู้เนาะว่ามันมีเขาเรียกอะไรตำนานอะไรที่พูดถึงฝั่มันอาจงเวียดนาจะเชื่อมมถึงก็ได้อืเพียงแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดแต่เราแค่เดาว่าภาษาที่คุยนะตรงนั้นเออมันไม่ใช่ภาษาจีมันนไม่ใช่ภาษาจีนน่ะเอแล้วอซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็คือคนจีนที่เวียดนามก็มีอาศัยอยู่เยอะเหมือนกันไงเยอะเออก็คือมันอพยพลงมาได้อยู่แล้วไงอพยพลงมากันอะไรอย่างเงี้ยแล้อืวแล้วเวีมยดอืนามมันก็มมาอยู่ติดกับไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกอะไรนะมาก็ได้เรื่อยไหลมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งต้นนะมันอาจจะมาจากเวียดนามก็ได้ไง ๆอืมแล้วมันก็ค่อยๆคืบคลานมาที่เข้ามาที่ประเทศไทยโดยการโดยพิธีพวกเนี้ยพิธีเหยาพิธีอะไรพวกเนี้ยอืมเพราะถ้าไปก็ดูนะการอพยพย้ายอะมันก็จะบอกเออยู่แล้วไงคือว่าโซนของเขาเรียกอะไรนะโซนของคนจีนที่อยู่เอกลุ่มขอองจีนที่อยู่อย่างจีนกวางตุ้งอพยพลงไปจะไล่ตั้งแต่มาเลย์สิงคโปร์อืมอืแล้วถ้าเกิดมของไทยจะมาจากฝั่งฟูเจียนจากจะลงมาก็จะที่พูดแต้จิ๋วก็จะลงมาอีกข้างหนึ่งอืมอันนี้คือสิ่งที่มันตามซึ่งละอิงตามประวัติศาสตร์ซึ่งเราต้องไปดูว่าคนเขียนบทเขาผูกเรื่องอ้างอิงมาจากอะไรจากตรงไหนเออใช่แต่ใซึ่งดๆคือตอนแรสนุกกอะคิดว่าสนุกอืตอนแรกยังคิดมว่ามีแค่จีนอย่างเดียวอันนี้อืเริ่มมีเวียดม นามมามันเลยได้แบบกลิ่นอายของเอเชียตะวันออกแบบใช่ตะวันออกที่เขาเรียกอะไรที่มันผสมผสานแล้วผใช่สมผสานแล้ววัฒนธรรมร่วมใเอดอๆอย่างเงี้ยมันแบบโอ้มันไม่ยได้เป็นเลิศจังแบบตั้งต้นมันมาแบบอย่างนี้มาแล้วสนุกทุกคนใครเป็นเรื่องเพื่อนใครยังที่ไม่น่าติดตามได้ดูไปไปไปแนะเชิญนำซะชวนมาดูไปขายกันได้เลซีรีส์ซะยไปดูย้อนหลังได้เลยเออมันโอ้โหซีเลิศรีส์มันทำงานด้วยตัวของมันได้เลิศมากจริงใช่จริงใช่เนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นทุกคนก็มามอยกับพวกเรานะจ๊ะว่าเอ้ยเห็นเหมือนกันต่างกันคาดเดายังไงแบบไหนมาเมาใช่ให้พวกเราแล้วฟังได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าจะเป็นแล้วช่องทางไหนได้หมดเลย X IG Facebook TikTok หรือ
ไปใต้คลิปของ YouTube นี้เองด้วยก็ได้เช่นกันจ้ะ ใช่ โอ แล้ว เค เอาล่ะทุกคนครับสำหรับ EP 2อันนี้รีแคปเนาะจบแล้วนะจ๊ะเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ บา บาย ย